ที่2ของวันที่2นะครับก็ก่อนจะไปสู่ช่วงที่2วันที่2ก็จะทำการรีแคปนะฮะจากเมื่อกี้สักนิดหนึ่งเพราะเมื่อกี้เราคุยอะไรกันไปบ้างนะครับซึ่งหลักๆของมันเนี่ยมันเป็น transition process แล้วเพื่อต้องการที่จะชี้ให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนที่บางทีเรามักจะมองข้ามนะฮะอันนี้สิ่งที่เราได้เน้นกันไปเมื่อกี้คืออะไรของความเป็น transition นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องมองว่ากลยุทธ์เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับองค์กรนะฮะแต่การนำเสนอที่น่าสนใจจะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับแผนกลยุทธ์ไอเดียมันคือตรงนั้นแต่ด้วยมากแล้วท่านมี core product ก็คือโปรเจกต์ที่ท่านอยากจะนำเสนอให้ลูกค้าหรืออยากจะนำเสนอให้กับผู้บังคับบัญชาแต่เมื่อcore product มันมีความน่าสนใจแล้วมันจะสร้างคุณค่าได้ยังไงท่านต้องไปวางแผนกลยุทธ์แต่แผนกลยุทธ์จะมีคุณค่ามันก็ต้องนำเสนอให้ได้อย่างน่าสนใจด้วยเพราะฉะนั้นข้อสรุปก็คือกลยุทธ์เป็นตัวช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับ core product core product ก็คือโปรเจกต์ของท่านแต่โปรเจกต์ของท่านมันไปไกลแค่ไหนนะครับหลังจากนั้นเสร็จปั๊บการนำเสนอก็จะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับแผนกลยุทธ์ว่ามันดูน่าฟังแล้วมันน่าดึงดูดใจคนที่จะได้อนุมัติลงมานะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำตรงนี้ได้แน่นอนมันก็ต้องใช้ storytelling methodology นะครับเพื่อที่จะทำให้ท่านเนี่ยเห็นการคิดที่มันเป็นระบบเชื่อมโยงมันชัดเจนมากนะแต่ละสเต็ปเป็นยังไงนะฮะมีสโคปการคิดที่กว้างเพราะท่านมองกว้างมองไกลเรียบร้อยแล้วนะฮะมีลองจิตและการพลิกแปลงที่มันเหมาะสมมีแนวทางกับเรื่องในรูปธรรมและมีการบริหารความเสี่ยงมันก็เลยมองครบนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นพอเอาทั้งหมดมาผสมผสานกันที่มันก็คือแนวทางเวลาอยากจะเอาหลักการที่เรียนรู้มาเอาไปใช้เป็นประโยชน์มันก็สามารถไปตามนั้นได้ครับทีนี้ถ้ามองต่อช่วงเวลามีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับท่านว่าถ้าสมมติท่านจะเอาหลักการของท่านเนี่ยไปใช้เป็นประโยชน์กับโครงการขึ้นมาเรื่องภาพที่เป็นนะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อวานคือภาพทีนี้ถ้าสมมติท่านจะเอานโยบายของท่านจะต้องทำโครงการให้กับภาครัฐท่านจะเอานโยบายคสช.เป็นที่ตั้งถ้าเราดูนะครับท่านสามารถดึงได้แต่ผมเชื่อไม่เห็นคสช.มีไอเดียคือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนถูกไหมครับท่านนี่คือคีย์ไอเดียของเขาจุดขายของคสช.คือรวดเร็วพรบร้องเรียนมาพรบรวดเร็วรวดเร็วและต้องการให้คนได้เห็นถึงความรวดเร็วและเด็ดขาดนี่คือไอเดียนะท่านถามว่าทำไมมันเหมาะสมเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่ระบบของประชาธิปไตยทำไม่ได้ไม่มีทางเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็น DNA ของแนวทางตรงนี้มันคือรวดเร็วเป็นเสร็จเด็ดขาดปั้งนะครับเพราะฉะนั้นการตอบสนองถึง request อะไรต่างๆเราต้องชัดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะวิ่งไปทางระบบนะครับทีนี้พอเราใส่ตรงนี้เข้ามาจุดขายของรัฐบาลนี้คือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนท่านนะถ้าท่านอยากจะไปประยุกต์ใช้ท่านสามารถทำได้แบบเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าคือความยากของมันคือการ set equation เหมือนที่ท่านเรียนวิศวะมาหรือเรียนเลขมาเนี่ยความยากไม่อยู่ที่การแก้สมการแต่ความยากของมันคือการตั้งสมการกลยุทธ์คือตรงนี้นะครับท่านส่วนหนึ่งท่านเรียนรู้หลักการตรงนี้มาไม่ได้แปลว่าท่านจะตั้งสมการได้เหมือนที่ท่านชมจากโบ๊ะเมื่อวานความยากของกลยุทธ์นั่นคืออีกส่วนหนึ่งคือตั้งสมการนะครับทีนี้นึกภาพตรงนี้นี่คือโจทย์ที่โครงการจุดต้องการจะแก้นะฮะท่านอยากจะไปประยุกต์ใช้นะท่านสามารถทำได้เลยลองดูนะครับท่านเอาละผมยกตรงนี้เข้ามาจัดปั๊บท่านดูภาพนี้นะครับถ้าท่านอยากจะไปใช้กับสเต็กโฮลเดอร์นี่คือเราแล้วท่านก็จะคิดโครงการที่มา
ก็ว่าให้ถ้าได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเดี๋ยวค่อยว่ากันในดีเทลทีหลังนะครับท่านก็มามองตรงนี้คือ delivery delivery มาจากไหนท่านก็ไม่บอกนะรู้แล้วนะหลักฐานนะครับเกิดพัฒนาเรื่องราวเสร็จปุ๊บท่านนี้ความฝันสมมติท่านมองนี่เราเป็นท่านประยุกต์ตู่เปลี่ยนเนี่ยตู่ใครสักคนตอนนี้ท่านถูกวิเคราะห์ครับแต่อยากได้อะไรถ้าคนนี้ต้องไปเสนอตู่เสนอ X คนนี้ถ้าเกิดต้องมาคิดคนนี้อยากได้อะไรแล้วคนนี้ควรนำเสนออะไรเพื่อให้คนนี้โดนใจเพราะคนนี้เป็นคนก็คงหาด้วยพวกให้คนนี้คนนี้ถึงจะมาอนุมัติโครงการของท่านเราจะอินกับโครงการของท่านสุดๆคิดอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ความเป็น system 1 system 2 tactician ไหม conservative progressive demand คืออะไรขอตัวนั้นมาใส่แล้วมันคือการเซตสมการนะครับความยากของกลยุทธ์คือจุดนี้นะครับมันเริ่มต้นจะเลือกจะเซตสมการยังไงนะครับแล้วท่านก็มามองว่าท่านต้องการให้อยากได้อะไรจากเขาถ้าอยากให้รู้สึกไงอะหรืออินกับโครงการสุดๆอินถ้าอยากให้เขารู้สึกนี้ท่านอยากให้เขารู้สึกอะไรแล้วโครงการนี้เป็นไงถ้าลองไปดูสิครับคอนเทนต์นำเสนอได้ไงนะครับนะผมพยายามถอดสมการให้ท่านเห็นนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายท่านก็ทำคล้ายๆกันนะท่านเอาละดูต่อนะถ้าคอนเทนต์มันควรจะออกมาเป็นยังไงโจทย์ที่โครงการที่ต้องการแก้ให้ลูกค้าคือ
ถ้าเขาเสนอโครงการที่ท่านนำไปเนี่ยเขาจะถูกมองยังไงบ้างโอ้โหล้ำหรือเปล่าคัดเลือกมาดีมากเลยตั้งปุ๊บอะไรดูนะครับนี่เป็นการแอพพลายดึงออกมาทันทีโอ้ปุ๊บโครงการที่เราเสนอไปตอบโจทย์ได้บ้างไหมเศรษฐกิจได้จำสภาพแวดล้อมวางระยะยาวเลยเรื่องของสภาพแวดล้อมยังแก้เรื่องของปัญหาเรื่องน้ำที่เกิดขึ้นในด้วยท่านบอกว่าเนี่ยจุดขายของโครงการในเรื่องการแต่โครงการหาเรื่องการว่าจะนำไปสู่จุดนี้นะฮะเอาล่ะพอท่านได้ตรงนี้นะฮะปุ๊บนี่เป็นโจทย์นี่แต่ท่านบอกเฮ้ยไม่เอาผมอยากจะได้มากกว่านี้อีกท่านบอกเฮ้ยของผมคิดมาเพิ่มกว่านี้นี่เอานี้ไม่เป็นนี่นะยั่งยืนเรื่องอะไรสภาพแวดล้อมเพราะอะไรไปแก้ปัญหาที่เรื้อรังและที่สำคัญคือรองรับปัญหาในอนาคตและมีการหน้าขายการพัฒนาด้วยแต่ส่วนเรื่องเศรษฐกิจจะเกิดจ้ำขึ้นมาทันทีโดยโครงการของเราหากได้รับการอนุมัติจะนำไปสู่ตรงนี้โซลูชันของเราเนี่ยนำไปสู่นี่เพราะฉะนั้นตรงนี้โจทย์หลักของโครงการโจทย์รองของโครงการคือถูกไหมครับท่านเซตสมการให้เราจะได้พาไปสู่ช็อตต่อไปนะครับที่ผู้อื่นทำไม่ได้คือสัญญาอะไรอย่างแล้วก็ช่องนะฮะแล้วก็แกะส้มนะฮะ
จทย์ลองที่ต้องแก้ขอบคุณครับโครงการที่มีแนวทางแก้โจทย์ออกคือเดี๋ยวผมจะสรุปขมวดปมเป็นหน้าเดียวให้นะครับท่านที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ไม่ได้ทิ้งไปไหนเลยนะฮะเอาละครับเหมาะสมเพราะว่าเราใช้ Accord Framework ใส่เข้าไปเหมือนที่ให้ทำให้แล้วอะครับท่านก็ช่วยเติมคำในช่องว่างให้ผมนิดนึงเหมือนทำโจทย์เลขแล้วนะครับหน้าสุดท้ายหัวข้อหมวดปมทีเดียวสุดท้ายแล้วนะครับหน้าเดียวนะปากตรงไว้
เนี่ยครับได้นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยครับก็ ECM คนนี้จะรู้สึกไงอ่ะจะทำการอนุมัติหรือรู้สึกกับทีมว่าเป็นคนที่มีเหตุมีผลคิดล้ำลึกอินกับโครงการของเราสุดๆโครงการที่เราจะนำเสนอมีคอนเทนต์คือว่าโครงการนี้พี่ครับพี่ endorse โครงการผมนะพี่จะได้อะไรบ้างหนึ่งโอ้ปัญหาเรื่องของนโยบายมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่ก็ได้ environment ผมก็แก้ปัญหาเรื่องรางให้รู้ได้ไงผมว่ามีข้อมูลวิเคราะห์มาแล้วพี่ครับเรื่องเศรษฐกิจก็เกิดการจ้ำขึ้นพี่ครับรากฐานระยะยาวมันก็วางให้ได้โครงการที่มีจุดขายคือแนวทางของเราเนี่ยนำเสนอไปแล้วสามารถที่จะ implement และทำให้มันเสร็จได้รวดเร็วมากเลยเพราะเราใช้ประสบการณ์ที่มีอยู่เพราะเราเข้าใจพื้นที่อย่างลึกซึ้งบวกกับมีข้อมูลที่ละเอียดมีระบบ 3D printer มาพรูฟให้เห็นว่าแนวทางแมเนจจะต้องไปยังไงนะฮะตอนเท่าที่อื่นทำไม่ได้คือแนวทางของเรามีรูปธรรมจับต้องได้รวดเร็วสามารถทำให้เสร็จเร็วปสช.สามารถเห็นผลงานได้ภายในไม่กี่ปีนะครับโจทย์กองที่โครงการที่ช่วยแก้ให้ได้คือเดิมตั้งอะไรก็รายละเอียดแล้วมีแนวทางแก้โจทย์รองคือ1 2 3 4 5ขั้นตอนปฏิบัติคือมีปฏิบัติเป็นรูปธรรมเหมาะสมเพราะอะไรเหมาะสมเพราะ accord มี advantage เนื่องจากอะไร compatibility ก็ไม่ได้ยากอะไรมากความวุ่นวายก็ไม่ได้ปวดหัวอะไรนะ observability ไหมคุณประโยชน์ก็เดี๋ยวเราก็ทำให้เห็นมันชัดเจนทั้งหมดท่านก็นำเสนอตรงนี้กลับไปสู่จุดสำคัญที่สุดทำไมผมต้องไปโครงการคุณนะก็มันเร็วโจทย์มันดีอ่ะวิธีแก้โจทย์ก็เจ๋งนะไม่ได้หลุดไปไหนเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทุกประการเพียงแต่ว่าเรามาเซตอีควอชันใหม่เท่านั้นเองครับท่านทีนี้เปลี่ยนเรื่องก็เปลี่ยนเซตเรื่องก็เปลี่ยนนะครับท่านมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะล้อทุกอย่างแพทเทิร์นยังคงเหมือนเดิมความซิสเต็มติกเป๊ะเหมือนเดิมนะนี่คือตัวเชื่อมนะครับท่านครับถ้าเรามีเวลาหนึ่งวันเรามานั่งทำอีกทั้งวันแต่ละโต๊ะก็บอกมีโครงการอะไรมาผมก็ใส่มีโครงการอะไรมาก็ใส่ให้ใส่ก็ออกเป็นโครงการหมดแล้วครับท่านครับเนี่ยนะครับนี่คือแอปพลิเคชันนะครับท่านเพราะนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากตอนบ่ายท่านก็ทำในลักษณะคล้ายๆแต่ทีนี้ก่อนจะมีของใหม่แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำเวิร์กช็อปเราต้องมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะมาคุยกันถึงเรื่องการพลิกแปลงของการแก้โจทย์ไอ้ความพลิกแปลงของการแก้โจทย์เนี่ยเมื่อวานนี้เราเห็นการพลิกแปลงของการพลิกโจทย์เราเห็นการพลิกแปลงของ positioning แต่วันนี้ยังไม่ได้เห็นการพลิกแปลงของการแก้โจทย์มันมีอีกมิติหนึ่งท่านเมื่อวานเป็นเรื่องของการมองขาวเป็นดำมองดำเป็นขาวเป็นการพลิกมุมมองยังไม่ได้พูดถึงการนำสิ่งรอบตัวมาใช้เป็นประโยชน์นะครับท่านครับเมื่อวานนี้ถ้าจะอธิบายให้มันมีความเป็นระบบเนี่ยการพลิกแปลงอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยเราเรียกมันว่าอะไรครับลอจิกของการฝึกพลิกแปลงตรงนั้นเราเรียกมันว่า lateral thinking ครับไอ้พลิกแปลงที่ท่านเห็นเมื่อวานนะครับท่านครับไอเดียมันมาจากอะไรครับท่านครับมันมาจากหลักการที่เรียกว่า lateral thinking นะฮะแต่สังเกตการใช้ lateral thinking มันคือความหมายมันคืออะไรมันคือการตั้งคำถามใหม่จากเดิมเนี่ยเราคิด A ไปสู่ B มีเหตุมีผลนั่นคือการคิดอย่างมีเหตุมีผลนะครับท่านแต่ไอ้ lateral thinking มันคิดอย่างนี้อยากได้ B น็อต A ได้ไหมเอาใหม่นะท่านอยากได้ B น็อต A ได้เปล่าแล้วถ้าทำ A แล้วไปน็อต B ได้เปล่าแล้วท่านไม่ต้องเป็นไงคิดแบบนี้โจทย์มาก่อนเห็นไหมท่านเมื่อโจทย์ท่านล็อกเรียบร้อยแม้แต่เมื่อวานเนี่ยเป็น lateral thinking นะท่านตกลงบ้านเมืองเป็นเบิกแผ่นเนี่ยไม่ต้องชนะโจโฉได้ไหมได้ก็เป็นข้อที่3ไง
ตกลงบริษัทจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยบุคลากรลาออกมาไปห้ามมันได้มันไม่ได้ถ้าทำไงดีก็ลดคอร์สในการลาออกเองแต่ถ้ามันไม่โจทย์ที่ต้องเป็นโจทย์ในดีละนะครับท่านเพราะฉะนั้นเป็นการชอบ thinking มันคือตั้งคำถามมองขาวเป็นดำมองดำเป็นขาวมองขาวเป็นดำมองดำเป็นขาวท่านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือนี่ action A แต่การชอบ thinking มันคือก็เดิมเนี่ย A ไปสู่ B A ไปสู่การแก้โจทย์แต่มีโจทย์แล้วก็มี action A ไปสู่การแก้โจทย์ก็เดิมวิธีแบบขาวมันไปสู่การแก้โจทย์เขาจะใช้วิธีแบบดำได้ไหมมันเป็นการตั้งคำถามว่า A รับ A A รับ A แล้วท่านถึงจะไปสู่ B ได้เอาละครับท่านตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับท่านครับเพราะเดี๋ยวผมจะพาท่านไปสู่ปัจจัยอันหนึ่งที่มันเป็นตัวบล็อกไม่ให้คนเนี่ยคิดแบบนี้ได้แล้วตรงนี้คือจุดเริ่มต้นอันหนึ่งนะครับท่านแต่มันไม่ใช่เป็นการพลิกแพลงอีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกอันหนึ่งว่าเป็นยังไงแต่มาดูอีกพลิกแพลงตัวนี้ก่อนเพราะวันนี้ไอ้เรื่องตรงนี้มันเป็นการทำให้ท่านนึกถึงโพสิชันใหม่เดิมเคยทำแบบนี้ไม่อย่างนี้ได้ไหมตรงนี้คือศาสตร์ในการอธิบายถึงความตลกผมเล่าให้ฟังไอเอมาเอนะครับเอาละฮะเอามาดูนะครับท่านรู้ไปจนถึงการคัดเลือกรัชทายาทต่างหากรู้ไปจนถึงอะไรต่างๆที่ตามมาแม้กระทั่งโปรดักต์ใหม่ๆด้วยไอคิดอย่างนี้ท่านไอยาชอบthinkingนี่แหละครับท่านเราดูตัวที่หนึ่งก่อนนี่คือตัวอธิบายถึงความตลกนะครับท่านให้คุณเคยได้ยินตลกที่มันส่งมาในไลน์เกี่ยวกับแม่ยายกับลูกเขยเคยได้ไหมครับผมเล่าให้ฟังขอพูดแล้วท่านจะเรื่องราวมันคือว่าแม่ยายคนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะมีรางวัลอยากจะให้ลูกเขยแล้วก็อยากจะทดลองด้วยว่าลูกเขยแต่ละคนมีความคิดดีไหมก็เลยตั้งคำถามออกมาว่าเนี่ยถ้าฉันตกน้ำเนี่ยเธอจะทำยังไงนะฮะท่านทีนี้ไอเดียก็คือว่าถ้าแม่ยายตกน้ำไอ้ลูกเขยคนแรกมาบอกว่าถ้าแม่ยายตกน้ำนะครับผมเนี่ยจะโยนห่วงยางลงไปให้แม่ยายทันทีแต่ห่วงยางของผมเนี่ยก็จะมีเชือกมัดอยู่แล้วเมื่อแม่ยายของผมจะรีบดึงแม่ยายขึ้นมาทีเพื่อจะช่วยเซฟแม่ยายบอกดีมากลูกเอาลูกปีนไปไอ้คนที่สองบอกถ้าแม่ยายตกน้ำลงมาแล้วจะทำยังไงโจทย์ของผมเนี่ยก็ช่วยชีวิตแม่ยายเหมือนกันครับผมจะกระโดดน้ำลงไปทันทีแล้วรีบไปดึงแม่ยายออกมาแล้วจะคอยดูแลเป่าผมทุกอย่างให้แม่ยายแห้งแม่ยายลุกมาจะไม่ป่วยเพราะฉะนั้นโดดแม่ยายปลอดภัยลูกเขยคนที่สองก็เลยได้รถเบนซ์ไปพ่อโดดลงไปช่วยเองถามลูกเขยคนที่สามถ้าแม่ยายตกน้ำจะทำไงคนที่สามบอกแม่ยายครับผมจะปล่อยให้แม่ยายตายเลยครับไอ้ลูกเขยคนนี้ได้รับรถเฟอร์รารี่เพราะพ่อตาแฮปปี้มากเป็นคำพูดที่ถูกใจนี่มันคือศาสตร์ของความตลกนะท่านมันคือการพลิกนะฮะ in the end เนี่ยสิ่งเดิม action A คือช่วยแม่ยายถึงได้รางวัลช่วยแม่ยายถึงได้รางวัลแต่ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าไม่ช่วยแม่ยายก็ได้รางวัลเหมือนกันแล้วดีกว่าด้วยนะนี่คือศาสตร์ของความตลกถ้าเราใช้แพทเทิร์นตัวนี้นะฮะเข้าไปจับกับไอ้เรื่องอะไรต่างๆที่ท่านอยู่ตลกในไลน์เอาเนี่ยไลน์เราเทคนิคละแต่ไม่ครับท่านมันคือ A นับ A B นับ B มันเป็นการพลิกมุมแบบนั้นนะครับท่านเอาล่ะเรามาดูอีกเรื่องกันคัดเลือกราชทายาทอันนี้เรื่องราวของจริงนะครับท่านผู้เช็คเทียนถ้าได้มีโอกาสได้ดูแนะนำวันเสาร์อาทิตย์ช่องยูทีวีของเอดีนะครับโอ้น่าสนใจมากนะครับไอ้เรื่องตรงนี้มันเป็นยังไงครับคือมันก็มีเรื่องราวว่าไทยเฮาเนี่ยก็อยากจะคัดเลือกราชทายาทซึ่งเป็นหลานก็อยากจะขึ้นมาทีนี้ในการจะคัดเลือกราชทายาทเนี่ยหนึ่งในไครทีเรียก็อยากจะดูว่าฉลาดหรือเปล่าก็เลยตั้งโจทย์ขึ้นมาข้าเนี่ยอยากจะรู้ว่าไอ้ม้าตัวเล็กเนี่ยมันเป็นลูกของม้าตัวเมียตัวไหนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาม้าตัวเมียมา2ตัวคล้ายๆคิงโซโลมอนท่านคงเคยได้ยินเอาม้าตัวเมียมา2ตัวแล้วมีลูกม้า1ตัวไทเฮาถามเด็ก2คนที่บอกว่าข้าอยากจะรู้ว่าม้าตัวเล็กเนี่ยมันเป็นลูกของม้าตัวไหนนะครับทีนี้ให้เวลาไป2 ชั่วโมงไปคิดมาเพื่อจะทำให้ข้าได้คำตอบใครให้คำตอบที่ดีกว่าคนนั้นก็จะได้รับการพิจารณาเป็นราชทายาทนะครับคนที่1เป็นลูกชายของฮองเฮาก็
ส่งทันทีไปแอบฟังไอ้พวกอีกทีมคิดอะไรทางผู้เช็คทีมก็ช่วยไอ้ทีมเนี่ยก็บอกจะท่านรู้ไหมว่าธรรมชาติของสัตว์และธรรมชาติของมนุษย์ก็คือมันจะช่วยเหลือลูกในไส้ของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีอยากจะรู้ว่าม้าตัวไหนเป็นแม่ของม้าตัวเล็กเนี่ยเจ้าจะเอาเข็มไปจิ้มในม้าตัวเล็กถ้าเอาเข็มไปจิ้มในม้าตัวเล็กแล้วม้าตัวใหญ่ตัวไหนที่มันร้องออกมาตัวนั้นแหละแม่นะพอพูดตัวนี้เสร็จปุ๊บไอ้ทันทีก็เก็บข้อมูลตรงนี้รีบไปเล่าอีกทีทันทีเลยเพราะได้รับสินบนมาใช่ไหมฮะท่านเก็บข้อมูลทันทีรีบไปเลยนะฮะแต่ทีนี้ผู้เช็คทีมเก็บความลับบางอย่างเพื่อจะบอกให้ทีมตัวเองแต่ยังไม่บอกนะฮะทีนี้ถึงเวลาปุ๊บมาเจอไทยเขาตกลงหมดเวลา2 ชั่วโมงแล้วเจ้ามีคำตอบยังไงคนนี้ที่ได้รับข้อมูลมาท่านเสด็จย่าข้าจะขอบอกเลยว่าการจะพิสูจน์ได้ว่าม้าตัวไหนเป็นลูกเป็นแม่ของม้าตัวเล็กตัวนี้ข้าจะทำให้ดูก็ไปเอาเข็มมาแล้วก็จิ้มโรยลงไปไอ้ม้าตัวใหญ่มันก็ร้องขึ้นมาทันทีก็บอกเสด็จย่าเห็นไหมข้าได้พรูฟให้ท่านเห็นแล้วว่านี่แหละคือม้าที่เป็นแม่ของลูกเป็นตัวเล็กไทยเขาบอกประทับใจเอาละทีนี้มาถามไอ้น้องคนแล้วเจ้าล่ะจะมีวิธีการพรูฟยังไงไอ้น้องเขาได้ตอบไหมครับเสด็จย่าในการตอบคำถามเสด็จย่าคราวนี้หม่อมฉันก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้แหละแต่ในกรณีนี้หม่อมฉันขอยอมแพ้ดีกว่าให้เราบอกทำไมขอให้เสด็จพี่เขาได้ด้วยเถิดเพราะถ้าหม่อมฉันจะขึ้นมาเป็นรัชทายาทแล้วต้องทำให้ม้าตัวเล็กและม้าตัวใหญ่มันทรมานหม่อมฉันขอเรื่องที่จะไม่ทำหม่อมฉันขอที่จะไม่เป็นรัชทายาทแล้วเห็นสัตว์พวกนี้มีความสุขและสบายใจดีกว่าเพราะหม่อมฉันขอเรื่องทางนั้นยศศักดิ์สรรเสริญหม่อมฉันแค่นี้ก็มีกินแล้วหม่อมฉันก็อยู่อย่างสุขสบายแล้วหม่อมฉันไม่จำเป็นต้องทรมานสัตว์โอ้โหไทยเขาบอกนี่แหละรัชทายาทของคนเลยนะเพราะฉะนั้นราชโลกนิ่งๆยังไงนะครับท่านแอคชั่น A ตอบคำถามได้ตอบโจทย์ได้เป็นรัชทายาทแอคชั่น B ไม่ตอบโจทย์หรือตอบโจทย์ไม่ได้ก็ได้เป็นรัชทายาทเช่นเดียวกันนี่แหละครับท่านอนุภาพของราชโลกนิ่งๆครับท่านนะฮะมันเป็นแนวคิดตัวแทนท่านมาดูตัวอย่างกันต่อไปครับอันนี้เรื่องราวของจริงนะท่านที่ชอบแนวทางอะไรที่เชิงเอนจิเนียริ่งหน่อยๆนี่เรื่องราวจริงไฮโซเนโตแคชชัพกันเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบที่ว่าโจทย์เนี่ยมันถูกล็อกไว้แล้วซอสมะเขือเทศมันเทไม่ออกนะท่านผู้บริโภคที่บริโภคซอสมะเขือเทศไปมันเทไม่ออกเพราะจุดขายของมันคือเข้มข้นประโยชน์ที่ได้รับคือรสชาติดีเข้มข้นแล้วมันทำให้การกินซอสมะเขือเทศกับเฟรนช์ฟรายมันเต็มปากเต็มคำเพราะฉะนั้นจุดขายอย่างที่เราบอกมันเป๊ะชัดเจนอยู่แล้วซอสตัวนี้แต่ปัญหาของมันคือจุดขายมันทำลายตัวมันเองทำเซอร์เวย์ออกมาปุ๊บผู้บริโภคก็บอกว่าเนี่ยนะมันเทซอสได้ลำบาก CEO จอห์นไฮน์แซคกันตอนนั้นก็มาบอกนี่เป็นโจทย์ที่เราต้องแก้ให้ได้ไม่มีการเทคเลยนะผู้บริโภคต้องเทซอสมันเกิดขึ้นในสะดวกขึ้นใครจะมารับโจทย์นี้ไปแก้ดีนะครับท่านคราวนี้ทางฝ่ายโปรดักต์ที่ไปลองเป็นยกมือผมคิดว่าผมขอรับตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของผมเนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตเราต้องคิดสูตรที่จะทำให้ตรงนี้ได้CEO บอกโอเคดีมากเลยรับไปนะครับทีนี้ไอ้ทางนี้ก็มานั่งคำนวณเพราะด้วยความที่ตัวเองแบ็คกราวด์เป็นผู้จ่ายก็ลองวิเคราะห์นึกถึงกระบวนการทางสายฟิสิกส์ปัญหามันอยู่ที่เนื้อซอสมันก็ต้องแก้ด้วยเนื้อซอสในภาพนะท่านนี่คือวิธีคิดของคนที่มันคิดเป็นลอจิคอลมากๆนะฮะปัญหามันอยู่ที่เนื้อซอสมันก็ต้องแก้ในเนื้อซอสเพราะฉะนั้นเนื้อซอสมันมีองค์ประกอบอะไรก็วิเคราะห์ทันทีต้องเบรกดาวน์เป็นโจทย์รองเห็นไหมครับพอมีหลักการที่ผิดมาจากปุ๊บจะเบรกดาวน์เป็นโจทย์รองทันทีเนื้อซอสมีองค์ประกอบคือ1เกลือ2ไฟเบอร์3นั่นคือน้ำส้มสายชูเพราะฉะนั้นเมื่อเกลือไฟเบอร์และน้ำส้มสายชูเข้ามาผสมผสานกันมันจึงก่อให้เกิดความเปิดเห็นไหมครับเกิดความเปิดที่นี้เนื้อซอสพอมันอยู่ด้วยกันมันเกิดความเข้มข้นเพราะมันเกาะตัวกันได้แต่เวลามันไปเจอกับแก้วมันจะเกิดความ
เขาเรียกว่ามี friction เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของฉันบอกได้เลยว่าโจทย์รองข้อที่1ต้องปรับสูตรนิดหน่อยโจทย์รองข้อที่2จะต้องทำให้สูตรนี้มีการเชื่อมตัวกันได้อย่างชัดเจนระหว่างซอสแต่โจทย์รองข้อที่3เมื่อเนื้อซอสสัมผัสกับแก้วจะเกิดความโฟลว์แนวทางแก้โจทย์จะต้องออกมาเป็นยังไงดีเพื่อจะทำให้แก้โจทย์3ข้อนี้ได้เนื้อซอสเกาะตัวกันรสชาติอร่อยยังคงเหมือนเดิมไม่เป็นอันตรายและเมื่อเกาะกับแก้วโฟลว์นะเบรกการตามหลักการเป๊ะต้องไปแก้โจทย์ยังไงจะทำตรงนี้ต้องไปหาแคตตาลิสต์มาปลอดภัยรสชาติเหมือนเดิมเฟรชชั่นต้องลดคิดยังไงวะคิดไม่ออกนั่นไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปถึงเวลาประชุมได้ครับผมขอเสนอคอนเซ็ปต์ของเราคือว่าเนื้อซอสจะต้องมีแคตตาลิสต์ตรงนี้เข้ามาเวลามันสัมผัสกับขวดแก้วมันจะต้องเกิดการโฟลว์มากขึ้นนายครับแล้วแคตตาลิสต์มันคืออะไรผมจะได้ไปลงทุนหารอแบบมาไม่เกิดการโฟลว์ตอนนี้ยังคิดไม่ออกครับทางฝ่ายการตลาดก็เลยหันมาถามในฝ่ายโปรดักต์ดีไซน์บอกว่าพี่คิดมากไปว่าทางนี้ก็ฉุนทำไมเหรอซีโอคุณไปว่าเขาคิดมากไปคุณมีอะไรนะผมว่านะพี่อย่าไปคิดอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะพี่ก็เอาขวดเนี่ยนะกลับหัวมันซะยิ่งซอสมันหนักเท่าไหร่แรงดึงดูดของโลกก็ดึงมันลงมาแล้วในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนขวดนั้นซะเปลี่ยนขวดจากขวดแก้วให้มันเป็นขวดพลาสติกแล้วเอาปากกับตูดไปอยู่ที่เดียวกันเนี่ยก็ปากกับตูดไปอยู่ที่เดียวกันแล้วก็เปลี่ยนจากขวดแก้วเป็นขวดพลาสติกแล้วก็บีบแค่นี้มันก็ออกมาง่ายแล้วพี่คิดไปเพื่อแต่มันก็ไม่พูดอย่างนี้นะครับพี่คิดไปทำไมเนี่ยทางนี้ก็บอกพวกนี้คิดพวกนี้คิดอะไรตื้นๆไม่วิเคราะห์ปัญหาถึงรากทางนี้ก็บอกซีอีโอก็บอกเอานี้แล้วกัน it's not a bad idea ที่อยู่คิดขึ้นมาแต่ยูก็เป็นโปรเจกต์ระยะยาวยูก็ไปลองหาอยู่นั่นใช่ไหมครับ30 ปีจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกสรุปเดย์ก็ใช้วิธีนี้ไปตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเพราะมันแก้ปัญหาได้รวดเร็วกว่าและนี่นะครับที่มานี่คืออานุภาพของ lateral thinking เลยนะครับท่านแล้วทำไมคนมันถึงคิด lateral thinking ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยอันหนึ่งที่มันบล็อกไว้อยู่นั่นคือคำว่า paradigm เอาละครับ paradigm เนี่ยมันคือยังไงท่านครับอันนี้เป็นเรื่องที่เหมือนไม่มีอะไรท่านมันไม่ได้เป็นการสร้าง infrastructure อะไรใหญ่ๆนะครับแล้วมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากผมจะพาท่านไปดูอีกอันหนึ่งนะพาราดามคือตัวบล็อกกันครับพาราดามตัวนี้นะครับท่านมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ lateral thinking อะไรนะครับท่านมันเกี่ยวข้องกับ lateral thinking นะครับท่านแต่ผมเสริมให้นิดนึงในการอธิบายที่ผมเรียนว่าให้ท่านวิเคราะห์พาราดามของคนที่นำเสนอเนี่ยก็เพราะว่าท่านอาจจะมีแนวทางที่ดีพลิกโจทย์อะไรต่างๆมาแล้วแต่กูไม่เอาเรื่องถึงเล่าเปลี่ยนนะแต่เก่งจิ๋วเอ็กจิ๋วเป็นของเล่าเจียวเล่าเปรียวเล่าเจียมเชื่อพระวงศ์ข้าไม่อาจแยกชิงเพราะมันขัดกับพาราดามของเขาพาราดามของเขาคือบรรลุเป้าหมายแต่ไม่ต้องไปเอาเปรียบใครพาราดามคือวิถีทางที่เราเชื่อว่าดีที่สุดที่จะแก้โจทย์ที่มีระยะครับเอาละครับพาราดามคือวิถีทางที่เราเชื่อว่าดีที่สุดก็น่ากลัวตรงนี้นะครับผมเพิ่มจากในชิ้นนิดนึงนะครับท่านเพราะฉะนั้นบางท่านพยายามหาให้ผมแล้วไปหาไม่เจอต้องขอโทษด้วยนะครับท่านผมเพิ่มที่นิดนึงแต่จริงๆปกติระบบจะใช้ในตัวปิดท้ายแต่ว่าไหนๆก็มาตรงนี้เลยนะครับสิ่งที่มันน่ากลัวนะครับมันไม่ใช่ความแตกต่างทางลักษณะนิสัยของคนนะครับท่านสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคมคือพาราดามที่แตกต่าง
และความฟิกซ์ของมันความฟิกในพาราไดม์นี่นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้คนคิดและโรคที่ไม่ออกเพราะถ้ามันเชื่อว่า A คือวิธีทางที่ดีที่สุดในการแก้โจทย์มันก็จะยึดติดกับ A แล้วทำไมโจทย์มันแก้ไม่ได้ล่ะก็เพราะว่าคุณทำ A ไม่ดีพอมันก็เลยกลับไปสู่ทำวิธี A พี่ผมทำตามวิธีพี่แล้วมันแก้นะก็เพราะคุณยังทำ A ไม่ดีพอสิท่านครับมันน่ากลัวมากท่านผมจะเล่าเรื่องราวท่านฟังเพื่อเป็นตัวอย่างที่สะท้อนถึงคำว่าพาราไดม์เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะนำเสนอแผนนำเสนอวิธีแก้โจทย์ขอให้ท่านนึกถึงพาราไดม์ของคนฟังเป็นที่ตั้งถ้าท่าน misdiagnose ตรงนี้หลุดนะครับท่านอาจจะใช้ความเรียบแปลงได้เต็มที่แต่ถ้าคนฟังมันพาราไดม์ฟิกซ์ท่านเปลี่ยนไม่ได้นะสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันแต่มันคือความฟิกซ์ในพาราไดม์ของคนคนนั้นผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังมันชื่อว่า A คือ the best นะครับ A คือ the best way to achieve B และจะไม่สามารถมีวิธีอื่นได้ถ้านึกถึงพาราไดม์คือแค่นี้เองสมมติอยากได้ B นะมันไม่มีทางอื่นเลยบล็อกตัวเองหมดเลยไม่มีทาง must be A only เท่านั้น if it's not A it's wrong ถ้ามันไม่ใช่ A it's wrong และที่มันน่ากลัวนั้นคือถ้าเองไม่ทำ A เองเลวและโง่ถ้าไม่ทำ A คือเลวและโง่ถ้าไม่ทำ A คือ disrespect ท่านเชื่อไหมครับปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมหรือในครอบครัวเนี่ยมันมาจากพาราไดม์ที่ฟิกซ์แม่ขาหนูอยากจะทำ A ก็ไม่อยากให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมก็โจทย์ของแม่คือหนูประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมหนูทำ A ก็ไม่ได้หรอกหนูทำวิเคราะห์ A ได้ไหมไม่ได้เพราะหนูอยากทำแม่ไม่ได้โง่คิดมาได้ยังไงหนูคิดมาได้แค่นี้หรือแม่ผิดหวังในตัวลูกจริงๆสมองลูกทำด้วยอะไรแล้วต่อไปนี้เด็กมันจะไปคุยกับใครเลยท่านไม่คุยกับใครผมเล่าเรื่องราวให้ฟังอันนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับเกิดขึ้นมาสักประมาณเมื่อหลายปีช่วงปี1985ปีแรกที่ผมไปเรียนอเมริกาผมเรียนอเมริกาตั้งแต่ไฮสคูลทีนี้นึกถึงภาพของการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ก่อนเวลาเราเรียนวิชาประวัติศาสตร์เราจะมีความคุ้นเคยกับพาราไดม์ที่บอกว่าการประสบความสำเร็จในวิชาประวัติศาสตร์คือการท่องจำเดิมและจดจำนะครับโจทย์ได้ A วิชาประวัติศาสตร์วิธีทางที่ดีที่สุดที่เราเชื่อว่าในแก้โจทย์มีนัยสำคัญคือท่องจำและจดจำท่องจำคือการท่องหนังสือแล้วจำให้ได้จดจำคือจดในสิ่งที่ครูเขียนบนกระดาษแล้วจำให้ได้หมดเพราะฉะนั้นการจดจำและท่องจำจึงเป็นวิถีทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้ผมได้ A วิชาประวัติศาสตร์นะครับผมก็เชื่ออย่างนั้นมาตลอดนะครับคราวนี้วิธีการจดจำและท่องจำไม่ก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเวลาการปฏิบัติคือต้องอ่านหนังสือทุกอย่างแล้วจำเป็นดีเทลได้หมดเลยทีนี้พอไปเรียนวิชาประวัติศาสตร์ที่อเมริกาประวัติศาสตร์ยุโรปครูเดินเข้ามาแล้วไม่เคยจดบนกระดานเลยผมก็คิดอยู่ในใจแล้วกูจะไปจดจำได้ไงวะขออนุญาตนะท่านผมจะไปมันไม่มีอะไรให้จดแล้วไปจำอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสอนให้ดีว่าท่องจำเอาก็แล้วกันเพราะนั่นคือความเชื่อที่ผมอยู่ในใจเสมอครูก็เดินเข้ามาวันดีคืนดีก็เดินเข้ามาใส่ชุดพระราชาเดินเข้ามามีเสื้อคลุมแล้วมาเดี๋ยวมีมงกุฎอีกนะครับแล้วมาถือดาบนะสักพักหนึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันถึงการมีแมกนาคาร์ตานั่นคือธรรมนูญฉบับแรกของอังกฤษวันนี้ใครอยากจะมาเล่นเป็นออลิเวอร์คอมเวลเพราะไอเนี่ยจะเป็นคิงจอห์นออลิเวอร์คอมเวลเป็นคนผลักดันตรงนี้แล้วก็ก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองยุคนั้นนะครับใครจะเป็นออลิเวอร์คอมเวลบ้างแล้วใครจะเป็นจอห์นโทมัสฮอปก็คือเป็นปราชญ์ยุคนั้นซึ่งเขียนอธิบายถึงมนุษย์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วใครจะมาเป็นคุณนางคุณรู้ไอ้พวกเก่งฝรั่งว่าถูกครับผมขอเป็นตรงนี้แล้วนั้นอะไรจะเป็นอะไรผมขอเป็นทหารครับ
เพราะผมไม่ต้องพูดแล้วผมก็จะขอถือดาบครูก็บอกโอเคเอาดาบไปแล้วไอ้พวกนี้เสนาบดีเดินไปแล้วผมก็เดินตามมันผมคิดตัวเองใช่นี่ว่าอะไรเนี่ยมานั่งทำมันผมก็คิดไปเนี่ยไร้สาระอันนี้ภาพอะไรกันนะผมจำได้ในโมเมนต์นั้นไร้สาระวันเป็นหน้าอะไรเลยเนี่ยเราเรียนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเหรอเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไม่เห็นมีอะไรต้องจดจำไม่เห็นมีอะไรต้องท่องก็ไปท่องจำอย่างเดียวไร้สาระแล้วผมก็คิดว่าวิชาประวัติศาสตร์มันก็ไร้สาระตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนนั้นนะครับท่านตอนนั้นเลยนะท่านจำได้เลยเป็นบทเรียนทั้งชีวิตก็ไม่เคยลืมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับทีนี้สอบครั้งที่ 1ผมก็สอบอ่านหนังสือ7 ชั่วโมงก็ในเมื่อมันมีอะไรให้จดจำและท่องจำอย่างเดียวก็พยายามไปจำดีเทลคิงจอห์นเซ็นแมกนาคาร์ตาวันที่เท่าไหร่ปีพศอะไรนักเมืองอะไรมีคนกี่คนปราสาทไหนมีเสนาบดีที่อยู่ในร่วมกันเซ็นเท่าไหร่มีกี่รายชื่ออะไรก็ว่ากันมาจนเฮ้ยอ่านไป7 ชั่วโมงไอ้ที่ออกไม่ออกเลยผลสอบออกมา48/100นะครับตกผมก็เลยเขียนจดหมายมาบอกพ่อไปลูกนั้นไม่มีอีเมลเขียนจดหมายพ่อครับไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นอย่างนี้อ่านหนังสือตั้ง7 ชั่วโมงก็ไม่ประสบความสำเร็จพ่อเขาบอกว่าวอกแวกหรือเปล่าอ่านหนังสือมาขนาดนี้ตั้งใจหรือเปล่ามีสมาธิหรือเปล่ามีสมาธิกว่านี้หน่อยทุ่มเทมากกว่านี้หน่อยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ภาษาเราไม่ดีก็ต้องทุ่มเทมากกว่านี้เราจะได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นไปปรับตัวสักนิดหนึ่งครับเห็นด้วยเลยครับพ่อเพราะการท่องหนังสือคือวิถีทางที่ดีที่สุดที่เชื่อว่าจะทำให้ผมได้เองนั่นคือการจดจำท่องจำเห็นไหมนะแต่ปุ๊บผมก็บอกว่าโอเคครั้งที่2นะครับสอบมันมี3 ครั้งผมเข้าไปสอบครั้งที่2ครั้งที่2ผมเพิ่มเวลาให้ในการอ่านอีก3 ชั่วโมงเป็น10 ชั่วโมงแล้วก็ไปซื้อลูกอมที่มันเป็นคาเฟอีนนะครับเมื่อก่อนมันมีลูกอมชนิดหนึ่งก็เลยว่าอีอะคัพออฟทีมันสกัดเอาชาทั้งแก้วที่มีความเข้มข้นแล้วทำเป็นรสมะนาวแล้วใส่ในลูกอมผมก็เอาไปกินเพื่อมันจะได้ไม่หลับเวลาอ่านแล้วก็โอ้โหเอาไปคิดจะอ่านหนังสือโดยไม่หลับจะต้องมีการไปว่ายน้ำเมื่อก่อนผมก็ว่ายน้ำต้องเล่นกีฬาเสร็จต้องอ่านมันจะได้เกิดการจดจำได้เห็นไหมมันจะได้จำให้เป๊ะจะต้องมีรีแลกซ์โอ้เซตอะไรอย่างแล้วมันนึกถึงภาพเวลาคนญี่ปุ่นมันจะมีโปกไอ้มัดไฟตกนะท่านเราจะต้องไฟตกนะแล้วก็ไฟตกสอบออกมาปุ๊บเฮ้ย49/100ท่านลงทุน3 ชั่วโมงได้เพิ่มอีกแต้มเดียวแล้วผมก็มาบอกอยู่ในใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะความพยายามอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ออกมาไม่ได้ตอนสำเร็จเลย Return on Investment ต่ำมากผมก็เลยไปขอคุยกับครูผู้สอนนะครับบอกครูครับผมเนี่ยต้องสารภาพครูอย่างนึงว่าผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นผมก็มุ่งมั่นทุ่มเทเต็มที่แล้วครูก็ถามว่าทำอะไรอยู่อ่านหนังสือยังไงเหรอผมก็บอกว่าเนี่ยผมพยายามจำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะครูไม่ได้จดหน้าที่ผมก็คือ I try to study and memorize everything ที่มันเกี่ยวข้องกับดีเทลครูว่าหันมาถามบอกว่า I think you spend a little too much time reading อยู่กำลังใช้เวลาเยอะเกินไปที่อ่านนะผมก็เลยมองมันเกิดอะไรขึ้นเหรอครูก็เลยบอกประโยคนี้กับผมนะครับท่านประโยคนี้ไม่เคยลืมเลยและนับจากมานั้นจนถึงวันนี้ผมก็ยังชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์อยู่เสมอเพราะแกบอกผมอย่างนี้ครับไอไม่ได้ไปสอนอยู่ให้เป็นทัวริสต์นะไอไม่ได้สอนอยู่ให้เป็นทัวริสต์การเป็นทัวริสต์เนี่ยอยู่เดินไปที่ไหนอยู่เห็นป้ายอยู่ว่าจดจำเอาง่ายๆทัวริสต์สามารถถือกระดาษไปจดจำตามป้ายตามมิวเซียมไปซื้อหนังสือมาอ่านก็จดจำกันได้แต่หน้าที่ของไอคือสอนให้อยู่ให้เข้าใจถึงมวลมนุษยชาติ I teach you to understand humanities I don't teach you to become tourist ขอต้องการให้เข้าใจว่า in the end ไม่ว่าจะสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม something that never changes people never change that's what I try to convey to you I try พยายามจะให้อยู่เข้าใจถึงความเป็น humanity นะเมื่อถึงบางอ้อตรงนั้นคราวนี้เข้าใจแล้วอ่านหนังสือไม่ต้องไปบ้าบอคอแตกถึงจดจำอะไรต่างๆแต่เป็นการรู้ว่าคิงจอห์นคิดอะไรในใจนะโอ้
ลิเวอร์ครอมเวลต้องการอะไรเนี่ยทำไมถึงต้องไปพุชในสิ่งเหล่านั้นข้อมูลต่างๆที่นักประวัติศาสตร์เขียนขึ้นมาก็เพื่อต้องการจะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ในแต่ละมุมมองที่แตกต่างกันมุมมองหนึ่งมองแบบหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งมองแบบหนึ่งเอวิเดนซ์ที่ถูกโชว์ขึ้นมาเป็นการพรูฟให้เห็นว่ามุมมองนี้สะท้อนให้เห็นถึงความคิดของตัวละครในประวัติศาสตร์นั้นๆแต่การมีหลายมุมมองก็จะทำให้เราได้เข้าใจถึงความแตกต่างของความคิดของมนุษย์ในแต่ละช่วงเวลาซึ่งเมื่อจับออกเป็นแพทเทิร์นแล้วสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนความอยากได้ความต้องการความพยายามจะเซอร์ไพรส์ความพยายามป้องกันตัวยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าเวลาจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามนั่นครับเปลี่ยนวิธีอ่านหนังสือไปตลอดชั่วชีวิตแต่ทำไมที่มันสอบตกก็เพราะว่าพาราดามันไม่ชิดนะครับดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับมันไม่ใช่อินฟราสตรัคเจอร์ที่ใหญ่เลยมันไม่มีอินฟราสตรัคเจอร์เลยไม่ได้มีระบบ IT ไม่ได้มีซอฟต์แวร์ไม่ได้มีอะไรแต่มันคือการพลิกวิธีคิดเท่านั้นจึงส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทั้งหมดกลยุทธ์อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ paradigm fix ความเสี่ยงมันก็เลยสูงนะครับเพราะเมื่อกลับไปสู่ภาพที่นำเสนอเอาไว้สิ่งหนึ่งที่เดจะไม่มีนั่นคือคำว่าพลิกแปลงและตั้งคำถามใหม่ That's why นั่นคือทำไมที่คำว่า not A จึงไม่มีสู่ B เพราะมันไม่มีก็ถูก reject หมดมันเป็นเพียงแค่ A เท่านั้นผิดไหมคงไม่ผิดหรอกนะแต่ฟังก์ชันมันดีเพราะว่ามันสร้าง foundation ได้แต่การมี foundation ไม่ได้แปลว่าจะนำไปสู่การพลิกแปลงไม่ได้คนคอนเซอร์เวทีฟถึงสร้าง foundation ที่ดีนะครับแต่มันไม่ได้การันตีว่าเดี๋ยวจะพลิกแปลงได้นี่คือเลเยอร์นะครับท่านเพราะฉะนั้นกลับไปสู่คอนเซ็ปต์คนที่ท่านจะนำเสนอพลิกแปลงหรือเปล่าพาราดามของ Day Fix ไหมถ้า Day Fix การนำเสนออะไรที่มันพลิกแปลงมันก็ยากที่จะได้รับการตอบรับที่ดีครับนะครับท่านครับเอาทีนี้การพลิกแปลงเนี่ยมันไม่ได้หยุดเพียงแค่ lateral thinking ไม่ใช่มองแค่ขาวเป็นดำมองดำเป็นขาวแต่การพลิกแปลงนั้นมันยังมีอีกส่วนครับพลิกแปลงในอีกรูปแบบผมเลยต้องพาท่านไปสู่ตรงนี้นะครับมันเป็นการผสมผสานกันระหว่าง Eastern กับ Western เข้ามาด้วยกันเป็นเรื่องเดียวกันด้วยภาพนะครับเราต้องการจะทำสีฟ้าเพื่อให้ได้สีเหลืองเมื่อต้องการทำสีฟ้าเพื่อให้ได้สีเหลืองมันก็เลยต้องมีหลักการมาช่วยไอ้ของพวกนี้ผมคงไม่ลงดีเทลมากนะครับท่านแต่อยากให้ท่านเข้าใจถึงแก่นหลักของมันมากกว่าไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์หล่อซื้อมาติดจันไม่รักแฝงเชื่อเอาฉลามดาวกระจายพวกนี้ของพวกนี้ครับท่านครับมันเป็นแนวคิดแบบอีสเทิร์นคิดอะไรการแก้โจทย์กับอีสเทิร์นมันไม่ได้มุ่งเน้นการสร้างสิ่งใหม่โดยตรงแต่มันเน้นการอัดแอปธรรมชาติเห็นไหมครับมันเน้นการพลิกแปลงเพื่อเอาธรรมชาติมาเป็นประโยชน์นี่คือการแก้โจทย์แบบอีสเทิร์นป่าล้อมเมืองมันคือยังไงเนี่ยครับเพราะว่าธรรมชาติของคนในป่าเนี่ยมันไม่วุ่นวายมากเพราะฉะนั้นคนในป่าเนี่ยมันมีอาจจะมีจำนวนเยอะแล้วไม่วุ่นวายท่านอยากจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงท่านก็ไปเจาะคนในป่าก่อนถ้าไปเซเว่นถึงไม่เจาะถึงต้องใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองเหตุผลก็เพราะว่าคนในป่าหรือคนในต่างจังหวัดมันไม่มีช้อปปิ้งมอลล์มันไม่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตการมีร้านสะดวกซื้อเข้าไปตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความนิยมทันทีพอเกิดความนิยมเพราะมันเป็นสิ่งใหม่มันเป็นการเพิ่มสิ่งใหม่คนในป่าเขาอินเนี่ยนะพอมันอินปุ๊บมันก็เลยส่งผลที่การขยายสาขาเพราะคนในป่ามันมีเยอะพอมันเป็นเช่นนั้นขึ้นมาปั๊บเมื่อขยายสาขาที่เร็วบ้างที่นิ่งพาวเวอร์มันก็เกิดเมื่อได้ใจคนในป่าก็ส่งผลให้ได้ทรัพยากรได้อำนาจนะถ้าเราวิธีของเซเว่นนั้นได้ใจคนในป่าก็เลยมีอำนาจในการต่อรองมีอำนาจในการต่อรองปุ๊บก็มาเพิ่มทรัพยากรได้ใจคนในป่าอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีอำนาจในการต่อรองเพิ่มขึ้นมาทรัพยากรกระถางทุกสาขาเหมือนเดิมนะครับ
แต่มันเริ่มต้นด้วยการสอบป่าล้อมเมืองมันอาจจะมันไม่ได้สร้างอะไรออกมาแล้วมันเป็นการเอาสิ่งรอบตัวพลิกแปลงใช้เป็นประโยชน์นะครับแต่ทีนี้พอท่านมาดูเวสเทิร์นท่านยุคไล่มาตั้งแต่สมัยควีนวิกตอเรียไอเซนบาร์กบรูเนลเป็นคนคิดเอาหลักของโทมัสนิวโคเมนซึ่งนั่นก็คือกลจักรไอ้น้ำเข้ามาประยุกต์ใช้เป็นรถไฟแล้วก็ไปทำเจาะเหมืองถ่านหินแล้วก็เป็นไทกูลเกี่ยวกับเรื่องของการวางการคิดไอ้พวกรถจักรไอ้น้ำครับนั่นคือความพยายามที่จะชนะธรรมชาติพี่น้องตระกูลไรท์นะเห็นว่ามันบินเหมือนกับบินบ้างเพราะฉะนั้นก็เลยหาแนวทางที่จะบินให้ได้เจฟเบโซวัวอยากจะนำเอาช้อปปิ้งมอลล์เข้าไปใส่ในบ้านของทุกคนแทนที่คนจะเดินไปช้อปปิ้งที่บ้านแต่เอาพวกช้อปปิ้งมอลล์ไปใส่ในบ้านของทุกคนมันทำได้ไงต้องใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามามันก็เลยกลายเป็นอีคอมเมิร์ซนะคิดเป็นคนละแนวกันนะคนหนึ่งมันคือจะเอาชนะธรรมชาติเรียนของเดิมที่เป็นอยู่ไม่เอาฉันจะต้องทำอะไรต่างๆที่มันสะดวกขึ้น printing เทคโนโลยีในการทำของใหม่ๆขึ้นมาแม้แต่ 3D printer ก็เมื่อก่อนมันมี printer กับเป็น 2D เบเกอร์บอกเบเกอร์บอกทำให้นี่ขึ้นมา 3D ออกมาให้มันดูทำไมเพราะมันจะได้จับต้องได้นะครับเพราะฉะนั้นมาร์คซักเกอร์เบิร์กเมื่อก่อนเพื่อนมันติดต่อกันยากไม่รู้จะติดต่อกันยังไงเฮ้ยมันเลยไปคิด Facebook ขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนมันแชร์ไอเดียกันได้ไปมาจนกลายเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่เราเห็นทุกวันนี้นะบิลเกตเมื่อก่อนถ้าผมจำได้ใช้ MS-DOS ผมพอจำได้ไหมครับ CU Word CD จุดเปลี่ยน directory แล้วท่านก็โอ้โหอะไรผมก็ปวดหัวไปหมดต้องจำได้ถ้าเมื่อก่อนเขียนคอมพิวเตอร์โปรแกรมภาษาพาสคาลผมจำได้เราเขียนภาษาพาสคาลวาลลูif แล้วก็วาลลูบิลเกตว่าเดี๋ยวใช้เอาแบบระบบ GUI เข้ามาแล้วก็นำซึ่ง Visual Basic C++ ใช้ต่อก็จะเอาชนะธรรมชาติกันเพราะฉะนั้น Western คิด Invention Eastern มันพลิกแปลงมัน Adaptation Question มันคือถ้าเราจะเอาทั้งสองมาผสมมันจะออกเป็นการพลิกแปลงยังไงกันนะครับนั่นต่อแล้วมันคนละแบบของการพลิกแปลงกันเมื่อกี้มันคือพลิกแปลงแบบ not A ให้ตั้งคำถามใหม่แต่อันนี้มันคือการพลิกแปลงแบบนี่ Western ให้เทคนิค Eastern ให้การพลิกแปลงใช้สถานการณ์รอบตัวเป็นประโยชน์ไม่ได้ไปเปลี่ยนธรรมชาติแต่จะใช้ธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ตัวตนของเรามันมีบุญเก่าเราก็เลยเอาบุญเก่ากับสิ่งรอบตัวกับ technical knowledge ที่ Western คิดมาให้มาบวกกันเป็นเนื้อเดียวจึงออกมาเป็นแนวทางแก้โจทย์กันนะแต่ท่านต้องยอมรับในสัจธรรมบางอย่างไอ้ของที่ท่านเห็นอย่างนี้ครับนะครับหลักการมันมีลิมิตของมันเพราะมันอยู่ในด้านของสายดำเพราะการพลิกแพลงอยู่ด้านของสายดำสายดำคือด้านหยินนะท่านรู้มันท่านรู้ว่าเรื่อง positioning ก็ว่านะครับไม่ได้การันตีว่าท่านจะพลิก position ได้นะครับท่านก็เลยต้องอธิบายได้ด้วยตัวอย่างเห็นไหมครับมีหลักการคิดถามหน่อยถ้าไปแก้โจทย์ที่ต้องแก้โจทย์ไหนมันจะพลิกยังไงมันบอกได้แค่นี้ครับอันนี้ก็เหมือนกันก็มันบอกได้แค่ในการพลิกแปลงมันเป็นแบบนี้นะครับทีนี้จะว่าอย่างไรผมก็เลยจะมีตัวอย่างให้ท่านดูครับทำเป็นภาพแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเรามาดูเดี๋ยวผมให้ดูอีกตอนผมเล่นตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาตอนบ่ายท่านมีเวลาทำเวิร์กช็อปเต็มที่เรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณปีที่แล้วนะครับตอนช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับผมก็ไปทำเวิร์กช็อปให้คำปรึกษาที่องค์กรที่เป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าที่บางกะปิทีนี้นึกถึงเนเจอร์ของโรงงานผลิตไฟฟ้ามันต้องเขาวิธีการหารายได้ของเขาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีคู่แข่งเพราะเขารับสัมปทานจากกฟผผลิตไฟฟ้าตามนั้นก็ต้องทำให้ได้ตามที่บอก
เพราะฉะนั้นโจทย์หลักของเขาก็คือการผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องแต่ถามว่าผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยถ้ามองให้ลึกโจทย์หลักที่แท้จริงคืออะไรโจทย์หลักที่แท้จริงที่สะท้อนให้เห็นถึงการผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องคือดาวไทม์เท่ากับซีโร่เห็นไหมท่านเรื่องการพลิกโจทย์นะครับท่านการบริหารจัดการมันต้องมีช็อตอย่างนี้ก่อนโจทย์ผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องเพราะมันถึงจะได้เงินมาเพราะคำนวณออกมาแล้วมันต้องได้กี่เมกะวัตต์ก็ว่าไปต้องผลิตได้ต่อเนื่องแต่ความหมายของผลิตได้ต่อเนื่องคืออะไรมันคือดาวไทม์เท่ากับซีโร่เพราะถ้าเราหาเครื่องจักรมาผลิตเครื่องจักรในการปั่นไฟเมื่อไปตามนั้นดาวไทม์จะต้องซีโร่หรือไม่ต่ำกว่าที่กำหนดเอาไว้มันเป็นโจทย์ที่ยากนะเพราะในการลงทุนหาเครื่องจักรมาผลิตมันไม่ใช่ง่ายๆแล้วพอได้มาแล้วปุ๊บมันต้องการันตีว่ามันผลิตได้อย่างต่อเนื่องตามนั้นจริงๆถ้าไม่ได้ก็จะไม่ได้เงินแต่ทีนี้พอผลิตไปสักพักมันเจอปัญหาตัวนะปัญหานั่นคือนี่ครับแมงกะพรุนทีนี้ที่โรงงานนะครับมันก็มีบ่อในการนำน้ำเค็มเข้ามาคอนเวิร์ตให้มันเป็นน้ำจืดแต่ปัญหาคือเมื่อคอนเวิร์ตน้ำเค็มให้มันเป็นน้ำจืดแล้วก่อนที่ไปสู่ไอตัวเจเนเรเตอร์เนี่ยไอแมงกะพรุนมันถูกดูดเข้าไปด้วยทีนี้น้ำมันถูกดูดมันมีแมงกะพรุนดูดเข้าไปด้วยแล้วมันมีจำนวนไม่น้อยถ้ามันมีอีก10-20 ตัวไม่เป็นไรนะแต่นี่มันเป็นหมื่นตัวเพราะมันเป็นหมื่นตัวเข้าไปไอ้น้ำที่มันมีความใสมันก็เลยมีความฝืดพอไอ้น้ำที่มันมีความฝืดมันถูกบีบเข้าไปในเจเนเรเตอร์มันก็เกิดการโอเวอร์โหลดพอมันเกิดการโอเวอร์โหลดมันก็ชัตดาวน์ท่านพอมันชัตดาวน์เป็นชั่วโมงการผลิตไฟก็อาจจะไม่ได้ตามที่ตกลงไว้จึงกลายเป็นปัญหาใหญ่มากโจทย์หลักดาวไทม์เท่ากับซีโร่แต่โจทย์รองคือเจเนเรเตอร์ทุกตัวต้องทำได้ตามมาตรฐานที่ตามกำหนดการที่แผนเอาไว้ทั้งหมดแต่มันทำไม่ได้เพราะอีแมงกะพรุนมันเข้ามาเพราะฉะนั้นคือจะแมเนจยังไงท่านเอาล่ะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บบางคนบอกต้องใช้โพงผ่าด้วยวิธีการของครูประชาชาวบ้านนะครับมันคงพอได้ไม่ใช่มันสามารถมีวิธีบางอย่างที่สามารถทำได้ง่ายกว่าเหนื่อยน้อยกว่าก็ตามหลักของกลยุทธ์คือก้อนสีฟ้าให้แรงน้อยที่หมดเยอะไหมนะเขาก็เลยตัดแซมเปิลไปหาmarine biologist นักชีววิทยาทางประมงก็เลยเอาแมงกะพรุนตัวนี้มาวิเคราะห์ดูพอวิเคราะห์ดูเราเห็นไอ้แมงกะพรุนพันธุ์นี้มันกินไม่ได้ครับถ้าเป็นแมงกะพรุนที่กินได้นะสบายยำแมงกะพรุนน้ำมันงาเย็นตาโฟทุกคนโอ้จัดเลี้ยงมาเลยแล้วมาเชิญชาวบ้านมาเลี้ยงแมงกะพรุนตลอดแต่มันกินไม่ได้เนี่ยmarine biologist ก็บอกว่าศึกษาต่อไอ้แมงกะพรุนพันธุ์นี้เนี่ยมันมีจริตของมันคือมันเนี่ยไม่ชอบสาหร่ายสีส้มแต่ชอบสาหร่ายสีเขียวเนเจอร์มันเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ในการที่จะลดทอนปัญหาตรงนี้ลงมาเขาก็เลยแนะนำวิธีแก้โจทย์ก็คือคุณก็ต้องเอาไอ้สาหร่ายตรงนี้ไปวางในพื้นที่ที่มันจะวิ่งเข้ามาแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องมีสาหร่ายอีกส่วนนึงเข้าไปล่อด้วยพอทำตรงนี้มาเสร็จหรือว่านะเทคนิคข้อมูลเนี่ยจะเป็นตัวไกด์ว่าแมงกะพรุนพันธุ์ไหนสาหร่ายพันธุ์อะไรแล้วแต่ความฉลาดในการพลิกแปลงนะตรงนี้มันสอนไม่ได้นะแล้วจะไปวางยังไงคราวนี้มันต้องแล้วแต่สภาพแวดล้อมและสถานการณ์รอบตัวว่าจะยังไงก็จะไปวางภาพนี้ต่อนะครับท่านที่พอทำตรงนี้มาปุ๊บมันต้องกลั่นเป็นเกมแปลงออกมาแล้วที่สำคัญมันต้องวาดออกมาเป็นภาพครับก็เลยต้องทำวิธีนี้เพื่อให้คนได้เห็นในเกมแปลงภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้ท่านหนึ่งในองค์ประกอบของคำว่ายุทธศิลป์มันเป็นศิลปะครับท่านเห็นไหมมันไม่ใช่ศิลปะแบบอาจารย์เฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์แต่มันเป็นการนำสิ่งที่มันคิดอยู่ในใจเนี่ยถ่ายทอดออกมาเป็นระบบเพื่อให้เห็นเป็นการปฏิบัติอย่างชัดเจนที่คนมันอ่านเกมขาดความหมายของมันคือมันรู้เลยว่าสเต็ปต่อไปคืออะไรในกรณีของการดีลกับแมงกะพรุนเนี่ยมันสามารถคาดการณ์ได้เพราะแมงกะพรุนมันไม่ได้เคี่ยวมนุษย์แต่ว่ามันพิจิตรได้นะการที่เราเข้าใจในสิ่งหนึ่งเราจะพิจิตรรีแอคชั่นของมันได้นี่คือการดีลกับแอนิมอลแต่การดีลกับมนุษย์เข้าใจมนุษย์ไม่ได้แปลว่าท่านจะสามารถที่จะพิจิตรได้ว่ารีแอคชั่นมันคืออะไร
ไหมครับนี่คือเหตุผลว่าแม้เถาวัลย์พันเกียรติที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมันยากกว่านี้แต่ที่นี่คำถามต่อไปคือเฮ้ยจะเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ไปวางแล้วไปวางช่วงไหนดีล่ะถึงจะชะงักถึงจะ effective บริมาโลจิสบอกว่าในกระบวนการนี้มันจะขยายมันจะเพิ่มจำนวนของมันเนี่ยในช่วงเวลาที่2 วันหลังจากที่ฝนตกเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาสาหร่ายไปวางต้องวาง1 วันหลังจากที่ฝนตกแล้วเมื่อฝนตกแล้วปุ๊บเอาไปวางแล้วเนี่ยแล้วอีกวันต่อมามันถึงจะเข้าเกมเห็นไหมท่าน technical knowledge จึงทำให้เรารู้ว่าจะต้องเอาสาหร่ายไปวางตรงไหนและที่สำคัญต่อไปคือจะไปวางช่วงเวลาไหนดีใช้ประโยชน์จากสิ่งรอบตัวตรงนี้มันต้องพลิกตามสถานการณ์ทีนี้พอพลิกตามสถานการณ์เสร็จปุ๊บแล้วจะเอาใครไปวางเนี่ยเอนจิเนียร์ก็ไม่มีเรือเราจะลงทุนยังไงก็ไม่เป็นไรนี่คุณไปทำ CSR กับชาวบ้านในอดีตไม่ใช่เหรอเพื่อให้เขาเนี่ยมายอมรับการตั้งโรงไฟฟ้าคุณก็ยังไปทำกิจกรรม CSR อย่างต่อเนื่องก็มีความสัมพันธ์ดีกับชาวบ้านก็บุญเก่าคุณมีก็ไปขนชาวบ้านไปมาเลยชาวบ้านก็โอเคท่านถึงเวลาก็มาช่วยกันวางปุ๊บบางส่วนก็มีโครงการดักรอไว้ด้วยจึงส่งผลที่การแก้โจทย์ให้เกิดผลเนี่ยนะท่านนี่แหละครับนะครับความหมายของการพลิกในหนึ่งกลยุทธ์นะท่านเวสเทิร์นบวกอีสเทิร์นและบุญเก่าแต่เมื่อรู้ในหลักการเมื่อคอนเวิร์ตเปลี่ยนเข้ามาเป็นจุดเดียวกันเนี่ยก็ถ่ายทอดออกมามันแล้วแต่สไตล์แล้วแต่คนนะครับท่านครับนี่แหละท่านครับการแก้โจทย์เชิงกลยุทธ์นะเดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำต่อคืออะไรนะครับท่านเดี๋ยวผมกล่าวว่าเดี๋ยวท่านกลับมาแล้วเนี่ยก็ให้ท่านได้อยู่3 ก๊กสักก่อนสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแก้โจทย์ของเราจะมาตอบสั้นๆที่สะท้อนให้เห็นภาพนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นผมจะพาท่านไปสู่การกำหนดในโครงการขึ้นมากำหนดในขั้นตอนสเต็ปเป็นขั้นตอนขึ้นมานะฮะแล้วจะได้เชื่อมโยงกันนะฮะเราจะพูดเรื่องกลยุทธ์ที่หน่อยเพราะฉะนั้นก็พูดอย่างมากกว่าคงไม่เกิน1 ชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาปุ๊บ2 โมงท่านจะได้ทำโน้ตสอบนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นกินเยอะได้กิจกรรมอะไรเยอะหน่อยนะจะเก็บเนื้อหาวันนี้มันจะเป็นอะไรได้โตมากขึ้นนะครับท่านมันจะไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานมันจะลอยๆเนเจอร์ครับเนเจอร์ของแนวทางแก้โจทย์ครับเพราะโจทย์มันเคลียร์แล้วท่านไม่ต้องไปเรื่องอะไรมากนะครับโอเควันนี้ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วเที่ยงวันท่านกินข้าวมาก่อนเดี๋ยวกลับมาดู3 โครงการนะครับแล้วก็มาดูการถ่ายทอดไปสู่การปฏิบัตินะโอเคครับท่านครับพักโครงการ เชิญทุกท่านนะคะรับประทานอาหารเที่ยงนะคะ